สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนช่องโอไลฟ์บล็อกทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่8กันยายนที่ผ่านมานะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โฮมเฟิร์ดค่ะเพื่อนเพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถกรอสเตอร์เชอร์นะคะเป็นฟาร์มเฮาส์มีห้องน้ำมีเลสซลองมันดูดีมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนโดยเฉพาะขนมปังคิวบอกว่าเป็นจุดพักรถที่ดีที่สุดเลยเมื่อของฟาร์มเฮาส์ baby let's go see the farm shop อันนี้เป็นชีสชาโคลนี่คือชีสนะคะเพื่อนๆเพิ่งเคยเห็น Have you ever tried the charcoal cheese นี่เป็นชีส selection สุดยอดเลยอ่ะเยอะแล้วก็อันนี้ชีสรูปหัวใจนี่นะคะพักรถพักคนค่ะนั่งดื่มกาแฟร้อนๆนี้จะมาอยู่อังกฤษทำหน้าอังกฤษนี่ค่ะหน้าอังกฤษเกินต้องนอกหนาวอ่ะเราขับรถจนมาถึงโฮมเฟิร์ดก็เจอหมู่บ้านหนึ่งนะคะสร้างเสร็จใหม่ๆกำลังขายโครงการเราก็เลยแวะดูโครงการค่ะบ้านสวยมากแต่ว่าราคาเกินงบของโอกาพิวเยอะเลยแต่สวยมากนี่คือวิวสวนจากห้องซันรูมนะคะสวยมากเลยสีห้องนอน What the price again? $375,000 เรามาเช็คในเมืองโฮมเฟิร์ดนะคะมีอะไรน่าสนใจบ้างเมืองนี้ค่อนข้างเป็นอะไรที่ฮิลลี่มากคือ Well you like it natural farm เมืองนี้ไกลจากลอนดอนโดยการเดินทางทางรถยนต์ประมาณ3ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเราเดินไปเดินมากันจนเหนื่อยค่ะเราก็เลยหาอาหารเที่ยงทานกันค่ะนี่นะคะอาหารเที่ยงไม่ต้องถามเรื่องคีโตค่ะกระจุยไปแล้วส่วนฮิวพยายามลดแป้งกินแค่ไส้พอทานอาหารเที่ยงเสร็จนะคะเราก็เดินทางไปเข้าพักที่บ้านเพื่อนค่ะระหว่างทางโอ้สังเกตเนาะแลนด์สเคปมันเริ่มเปลี่ยนไปอะค่ะจากเรามาจากซัมเมอร์เซตเนาะแลนด์สเคปมันก็จะเป็นออกเป็นแนวแบบถนนก็จะเป็นถนนแคบๆมีพุ่มไม้อะไรเงี้ยส่วนสองข้างทางก็จะเป็นแบบฟาร์มเลี้ยงสัตว์ปนไปกับฟาร์มที่เขาปลูกต้นข้าวบาเล่อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆแต่พอเราขึ้นมาทางเหนือทางโฮมเฟิร์ดแล้วเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นทุ่งหญ้าเปิดแล้วก็เลี้ยงสัตว์พวกแกะพวกวัวแล้วก็ม้าอะไรเงี้ยค่ะส่วนถนนหนทางก็แบบโอ้โหขึ้นเขาลงห้วยค่ะขึ้นแล้วก็คดเคี้ยวโอ้แบบเริ่มวิตกกังวลในการขับรถแถวนี้ที่จะต้องใช้เกียร์ธรรมดามาถึงแล้วเราก็พักผ่อนค่ะยังดูบ้านไม่ได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะพวกเอเจนต์ต่างๆออฟฟิศเขาปิดค่ะเราก็เลยพักชาร์จแบตกันนิดนึงจากกันไปด้วยภาพนี้นะคะบรรยากาศเมืองแห่งการท่องเที่ยวเนาะคนมาตามรอยที่เข้าถ่ายหนังซีรีส์ของเมืองนี้ซีรีส์เรื่องอะไรผมไม่รู้จำไม่ได้ขอบคุณเพื่อนๆค่ะทุกที่แวะเข้ามาดูช่องโอไลฟ์วล็อกนะคะแล้วเจอกันใหม่วล็อกวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย